สำรวจฝนตกน้ำท่วมน้ำขังมะละกอจมน้ำโอ้ยมะละกอจมน้ำนี่ในนี้ไม่เป็นไรอยู่ในกระถางเดี๋ยวค่อยย้ายมะละกอฮอลแลนด์กินเสร็จแล้วเอาเม็ดมาฝังไว้น้ำขังน้ำไม่ซึมเลยฮะตรงนี้น้ำไม่ซึมนะซึมช้าแล้วเนี่ยสำรวจก่อนนี่เอาพริกมาโรยไว้ไม่รู้จะเกิดเปล่าเพราะว่าหมักดินไว้นี่ดูหมอนน้องหนวดกันมอมบริขาวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุกอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุกอินนะจ๊ะใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรดอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นอันเนี้ยหมอนดำออสตุรกีน้องหนวดเขามีเพจเกษตรนอกโรงเรียนเพจมัมรี่ขาวตาเที่ยงนครพนมด้วยตามไปดูตามไปกดติดตามน้องหนวดได้เลยนะโอ้งามฝนตกอย่างเงี้ยเดี๋ยวหญ้าขึ้นมางามอีกสงสัยจะไม่รอดเนี่ยอาการไม่ค่อยดีส้มจี๊ดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาลงใหม่นานเฉาเว่ยก็ปลูกไว้เอาใบไปหมักไล่แมลงไปหมกใส่กระถางไว้ไล่แมลงหวีขาวได้ดีนี่ตอนไว้ออกยัง ตอนกิ่งไว้นานแล้วนะแต่ยังไม่เห็นรากเดี๋ยวก่อนยังไม่เห็นรากของตะลิงปิงมีอะไรก็หมกใส่กระถางนี่เอาส้มจี๊ดมาไว้กิ่งยอปักไว้ติดไม่ติดไม่รู้รอลุ้นอันนี้ส้มจี๊ดที่เพาะจากเมล็ดรอก่อนนี่ดินแน่นนะเนี่ยถ้าน้ำลงช้าไปเนี่ยดินแน่นอันนี้กิ่งมันปูกิ่งมะยมที่ปักไว้เนี่ยอันนี้ไม่ติดอันที่พวกนี้ปักไว้พร้อมกันอันนี้แห้งตายแต่พวกนี้ยังอยู่ดีอยู่นะเนี่ยยอก็ขึ้นมาเองโอ้ยเดี๋ยวกันถ่ายสำรวจอาจจะเวียนหัวนิดนึงไปลงอีกช่องขอบคุณที่รับชมนะคะ